อนนี้ผมก็อยู่ที่หาดยะนุ้ยนะครับหาดยะนุ้ยครับเลยมาอีกนิดหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะครับคลื่นลมไม่ค่อยแรงฮะเพราะว่ามันอยู่ในซอกเขาอะเงี้ยแล้วก็มีโขดหินนะครับบรรยากาศรอบๆครับเป็นชายหาดเล็กๆนะมีโขดหินทรายก็ละเอียดดีฮะนี่ฮะไปฝั่งโน้นก็เด็กๆก็เล่นกันฮะสงบเงียบครับแถวนี้มีเด็กอยู่1 คนครับนี่ครับด้านบนนะมองลงไปชายหาดครับเป็นชายหาดเล็กๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับมีป้ายบอกอันตรายครับอีกมุมหนึ่งนะครับมีช่างภาพด้วยครับไม่อยากออกแดดก็ใช้เลนส์ซูมถ่ายแล้วนี่ครับบรรยากาศหาดยะนุ้ยครับ